ครับวันนี้ช่องเดินชมเที่ยวเรามาเดินเล่นดูน้ำตกที่จังหวัดแพร่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับคือน้ำตกห้วยโรงตัวน้ำตกนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยโรงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับก็น้ำตกห้วยโรงนะครับก็เป็นอีกน้ำตกหนึ่งของจังหวัดแพร่นะครับซึ่งบรรยากาศดีเลยนะครับมีน้ำตกขนาดกลางนะครับก็ลดหลั่งลงมา2ชั้นนะครับตัวน้ำตกเนี่ยสูงประมาณ15 เมตรนะครับอยู่ในเขตของสวนลูกชาติห้วยโรงซึ่งอยู่ในบริเวณของป่าสงวนแห่งชาติแม่คำมีนะครับก็สมัยก่อนนะเคยมีนะแม่ค้าร้านค้าเนี้ยตั้งแผงลอยแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างบริเวณรอบน้ำตกนะครับแต่ว่าพอมีการพัฒนาขึ้นนะครับก็เลยทำให้มีการรื้อเอานี้ออกไปนะครับตัวสวนลูกชาติห้วยโรงนะครับก็คือตั้งขึ้นเมื่อประมาณปี 2518นะครับก็แต่เดิมก็จะเป็นป่าดิบแล้วก็มีลำธารที่มีพันไม้เนี่ยรวมประมาณเกือบ100 ชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้สักมะข่าโมงนะครับไม้มะสางไม้จำปีป่านะครับก็ไม้หายากอื่นอีกมากมายนะครับตัวน้ำฝนนะครับถ้าเกิดในช่วงหน้าฝนเนี่ยปริมาณน้ำค่อนข้างจะไหลลงจากหน้าผาเนี่ยมากเลยทำให้สภาพสวยงามเลยนะครับแล้วก็ปีน้ำตลอดทั้งปีเหมาะกับการหลบแดดร้อนๆมาเดินดูเดินอันนี้มากนะครับก็ตัวน้ำตกนะครับก็คือจะมีจุดเล่นน้ำจุดเล็กๆอยู่ไม่กี่จุดนะครับก็ถ้าเกิดชอบที่จะมานั่งชิลดูเดินนั่งกินฟังเสียงน้ำตกนี่น่าจะเป็นอีกแห่งหนึ่งซึ่งถ้าเกิดมาเที่ยวเมืองแพร่แล้วเนี่ยน่าจะแวะเข้ามานะครับโดยสวนลูกชาติห้วยโรงนะครับจะอยู่ห่างจากอำเภอร้องกวางนี่ประมาณ30 นาทีนะครับถ้าเกิดเราขับรถมาทางด้านวิ่งออกเข้าไปทางเมืองน่านนะครับประมาณ30 นาทีก็จะเจอป้ายแล้วว่าน้ำตกห้วยโรงนะครับทางด้านซ้ายมือก็ให้เลี้ยวเข้าไปในซอยตรงเข้าไปอีกประมาณ4 กิโลเมตรกว่านะครับก็คือระยะทางในซอยนี้ก็จะเป็นทางรถเขาเรียกว่าทางอาจจะแบบรถสวนกันลำบากหน่อยนะครับเพราะค่อนข้างแคบนะครับพอมาถึงก็จะมีลานกว้างๆให้เราจอดรถนะครับเข้าไปไม่ถึง100 เมตรก็จะได้เห็นน้ำตกใหญ่ๆแล้วนะครับตามรูปเลยนะครับก็ตัวน้ำตกนะครับเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าไปจนถึง6 โมงเย็นนะครับก็ไม่มีค่าเข้าชมอะไรนะครับเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ
อย่าลงไป